เมื่อเรามีแขกมาที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องลูกหลานเนี่ยเราก็ต้องทำอาหารให้กินแต่ป้าป้อมเนี่ยไม่ชอบความยุ่งยากจะมีอยู่เมนูหนึ่งที่ป้าป้อมมักจะทำเลี้ยงแขกที่มาที่บ้านเพราะว่าทุกอย่างเสร็จจบในหม้อเดียวค่ะวันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำบะหมี่ไก่ตุ๋นค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenสังเกตไหมคะแหล่งรวมอาหารต่างๆที่มีรถเข็นบ้างร้านอาหารบ้างเนี่ยมักจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบะหมี่ไก่ตุ๋นเพราะอะไรคะข้อแรกทำง่ายไก่เนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่เปื่อยง่ายและราคาค่อนข้างจะไม่แพงซึ่งมันทำให้ต้นทุนการขายเนี่ยค่อนข้างถูกเราไม่จำเป็นต้องออกไปกินข้างนอกค่ะเพราะเราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านจบเสร็จในหม้อเดียวนั่นก็คือตุ๋นไก่หม้อเดียวแต่ป้าป้อมมีแถมตอนท้ายด้วยนะอดใจรอฟังตอนจบค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะชิ้นส่วนของไก่ที่จะใช้เนี่ยป้าป้อมเลือกมาเป็นชิ้นๆเลยสมมุติว่าป้าป้อมมีแขก10คนป้าป้อมก็เลือกชิ้นส่วนของไก่มา10ชิ้นนับง่ายมากค่ะวันนี้ส่วนที่ป้าป้อมจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นน่องและสะโพกทำไมเหรอคะป้าป้อมชอบชิ้นส่วนที่ติดกระดูกมันเป็นการต้มน้ำซุปไปได้ในตัวเลยกระดูกเนี่ยจะช่วยให้หวานแต่สำหรับความเห็นป้าป้อมเองนะคะกระดูกเฉยๆเนี่ยก็ไม่อร่อยถ้าไม่ติดเนื้อและวันนี้ป้าป้อมจะมีนี่ด้วยค่ะบาทาไก่ค่ะใส่ลงไปเลยนี่นะคะเราเรียงลงไปในหม้อแบบนี้นอกจากชิ้นส่วนของไก่ตามที่เราเลือกแล้วนะคะคุณอาจจะเติมเลือดไก่แข็งลงไปด้วยก็ได้ถ้าใครชอบแต่สิ่งหนึ่งที่จะให้ความหอมอีกก็คือนี่ค่ะเห็ดหอมป้าป้อมแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วตัด4ตัด6หรือจะตัด2ก็ได้แล้วแต่ใครชอบใส่ลงไปเลยค่ะสิ่งที่เราจะใส่ไปเพื่อให้กลิ่นรสหอมก็นี่เลยค่ะป้าป้อมเรียกว่าพะโล้แท่งไม่ใช่ผงพะโล้นะคะพะโล้แท่งก็จะประกอบด้วยอบเชยดอกโป๊ยกั๊กลูกกะวานใส่ลงไปเลยค่ะบางครั้งอาจจะมีลูกผักชีเพิ่มมาด้วยป้าป้อมต้องการเพียงกลิ่นหอมๆของเขาไม่ได้ต้องการความรุนแรงของเครื่องเทศแต่อย่างไรนะคะต่อไปค่ะเราจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยเหมือนจะเป็น3เกลอนะคะแต่เราจะไม่ตำเขาค่ะป้าป้อมไม่ตำเพราะว่าป้าป้อมไม่ได้อยากให้เขาลงไปขุ่นอยู่ในน้ำป้าป้อมต้องการแค่กลิ่นของเขาในน้ำซุปที่ค่อนข้างใสค่ะป้าป้อมก็แค่ทุบให้รากผักชีแตกกลิ่นเขาจะได้ออกมาวันนี้ป้าป้อมใช้กระเทียมจีนบุกพอแตกนะคะส่วนพริกไทยป้าป้อมก็ใช้พริกไทยขาวแบบเม็ดค่ะคราวนี้เรามาถึงเครื่องปรุงรสกันบ้างป้าป้อมใช้ซอสหอยนางรมเพราะว่าซอสหอยนางรมเนี่ยเป็นประหนึ่งรสชาติของน้ำซุปที่เคี่ยวมาเข้มข้นได้ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็ให้สีเขาด้วยซีอิ๊วดำและที่ขาดไม่ได้เวลาเราจะต้มจะตุ๋นนะคะป้าป้อมจะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะสังเกตไหมคะว่าป้าป้อมมักจะใช้ซอสปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวใดๆเนี่ยป้าป้อมมักจะเลือกใช้ขวดเล็กเพราะเราอยู่ในคอนโดถ้าเราใช้ไม่มากเนี่ยใช้ขวดใหญ่มันจะเก่าก่อนที่เราจะใช้หมดดังนั้นเลือกใช้ขวดเล็กเราจะได้ซอสที่ใหม่สดเสมอค่ะป้าป้อมจะใส่เพิ่มก็คือน้ำตาลทรายแดงเราไม่ได้ต้องการให้มันหวานมาก
แต่น้ำตาลทรายแดงจะไปกระตุ้นความหวานในเนื้อสัตว์และผักต่างๆที่เราใส่ลงไปค่ะป้าป้อมใส่ไปแค่นี้เองและปิดท้ายด้วยเกลือค่ะเราเอาหม้อไก่เนี่ยขึ้นมาตั้งบนเตาและเติมน้ำลงไปจริงๆแล้วนะคะเราสามารถใช้น้ำเย็นได้แต่ป้าป้อมประหยัดเวลาป้าป้อมก็เลยต้มน้ำร้อนไว้เพราะว่าหม้อน้ำร้อนหม้อนี้เดี๋ยวเราจะใช้ลวกเส้นบะหมี่ได้อีกด้วยค่ะเราใส่น้ำลงไปให้ท่วมและพอที่จะเป็นน้ำซุปของบะหมี่นี้ค่ะจริงๆแล้วหม้อนี้ตามใจเลยใครอยากจะใส่เลือดลงไปอย่างที่ป้าป้อมบอกอยากจะเพิ่มหัวไชเท้าลงไปตามสบายเลยค่ะใครชอบอย่างไรทำอย่างนั้นค่ะเอาของป้าป้อมเป็นแนวทางเท่านั้นเป็นพอเมื่อใส่น้ำลงไปแล้วนะคะเรารอให้เดือดเมื่อเดือดแล้วลดลงเป็นไฟกลางนะคะมีฟองก็ช้อนฟองออกค่ะรับรองไม่เสียเวลาค่ะระหว่างรอเราสามารถเตรียมเครื่องอย่างอื่นได้อีกค่ะเวลาที่รอเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำมากหรอกค่ะเราแค่หั่นต้นหอมผักชีไว้โรยหน้าผักชีก็ใช้จากที่เราใช้รากมันไปเอาที่เหลือมาหั่นได้หั่นฝอยธรรมดาเหมือนเราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวละค่ะใครชอบหนาชอบบางตามสบายเลยค่ะเรามีต้นหอมกับผักชีหั่นไว้โรยหน้านะคะถ้าใครชอบตั้งฉ่ายสามารถโรยลงไปได้อีกค่ะกระเทียมเจียวก็โรยได้หรือแม้กระทั่งหอมเจียวป้าป้อมว่าก็หอมดีนะคะจากนั้นเรามาถึงส่วนที่เราจะปรุงรสให้อร่อยของเราเองสิ่งที่ต้องทำก็คือพริกน้ำส้มป้าป้อมเลือกพริกเขียวมาทำน้ำส้มพริกดองของป้าป้อมว่ากลิ่นเขียวๆของเขาหอมดีนะคะง่ายๆเลยค่ะป้าป้อมใช้น้ำส้มสายชูเทลงไปให้ท่วมพริกนะคะป้าป้อมมีเทคนิคอย่างหนึ่งว่าการใช้น้ำส้มสายชูอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เปรี้ยวแบบแสบเกินไปอะค่ะป้าป้อมก็เลยแต่งรสเขาด้วยเกลือป่นไม่ต้องมากนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะแค่นี้เราก็จะได้น้ำส้มสายชูที่รสชาติกลมกล่อมส่วนน้ำปลาน้ำตาลทรายพริกป่นเราไม่ต้องเตรียมค่ะเพราะทุกอย่างมีสำเร็จอยู่แล้วตอนนี้เราก็มาดูนะคะเห็นไหมคะไก่เริ่มสุกแล้วจริงๆไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่เปื่อยค่อนข้างง่ายเดี๋ยวเรารอดูนะคะเปื่อยเมื่อไหร่ก็ใช้ได้ทันทีและที่จะสังเกตเห็นก็คือเขาจะค่อยๆขึ้นฟองมาเรื่อยๆตัวนี้ล่ะค่ะที่เราจะต้องช้อนออกเห็นไหมคะถ้าเราไม่ช้อนฟองออกนะคะมันจะเป็นตัวการที่ทำให้น้ำซุปขุ่นเลยค่ะแต่ไม่ใช่ว่าช้อนครั้งเดียวแล้วฟองจะหมดนะคะเราต้องหมั่นมาดูอยู่เรื่อยๆค่ะป้าป้อมอยากให้ได้กลิ่นผ่านจอกันจริงๆเลยค่ะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหอมขึ้นมาแบบแทบไม่อยากรอเลยค่ะเนี่ยเหตุผลที่ป้าป้อมไม่ปิดฝาในการตุ๋นไก่เนี่ยการปิดฝาต้มน้ำซุปเนี่ยค่ะแม่ของป้าป้อมสอนว่ามันจะมีผลทำให้น้ำซุปขุ่นได้ป้าป้อมก็เชื่อมาตลอดและป้าป้อมก็จะได้น้ำซุปใสน่ากินมาตลอดค่ะนั่นหมายความว่าการปิดฝาและการไม่ช้อนฟองจะทำให้น้ำซุปของเราขุ่นได้ดังนั้นต้มเปิดฝาและหมั่นช้อนฟองค่ะระหว่างที่รอตุ๋นสิ่งที่ทำได้ก็คือการลวกถั่วงอกและลวกเส้นค่ะทำไมป้าป้อมรีบลวกเพราะว่าป้าป้อมเลี้ยงคนจำนวนเยอะป้อมบอกแล้วเราต้องทำอะไรที่มันง่ายไม่ต้องมานั่งลวกทีละชามใครอยากกินก็ตักเส้นตักถั่วงอกลงชามและตักน้ำซุปราดจบเอาละค่ะดูสิน้ำที่เราต้มไว้เดือดหรือยังน้ำเดือดพอดีเลยอย่างแรกที่ป้อมจะทำก็คือลวกถั่วงอกค่ะลวกถั่วงอกเนี่ยไม่ต้องลวกให้สุกมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะโดนน้ำซุปอีกป้อมลวกให้มันพอยุบเท่านั้นล่ะค่ะแล้วใส่ชามไว้เรารอให้น้ำเดือดจริงๆอีกครั้งหนึ่งการลวกบะหมี่เนี่ยป้อมได้เทคนิคจากคุณพ่อสมัยก่อนพ่อชอบทำอาหารกินเองในบ้านมากเลยโดยเฉพาะความเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หรือใดๆเนี่ยค่ะพ่อจะตั้งหม้อทำก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่เกือบทุกอาทิตย์วิธีลวกบะหมี่ของพ่อนะคะ
ป้อมจะทำให้เห็นชัดๆว่าเราควรทำอะไรก่อนป้อมจะหาจานที่มีสีเข้มมาทำให้ทุกคนดูค่ะเนื่องจากการทำบะหมี่นะคะเขาจะคลุกแป้งสาลีไว้ค่อนข้างเยอะเพื่อไม่ให้เส้นติดกันเราจะเห็นชัดมาดูกันอย่างนี้เลยค่ะก่อนจะเอาไปลวกนะคะป้อมแนะนำให้เอามาที่กระชอนแล้วเคาะให้แป้งเขาหลุดก่อนเห็นไหมคะแป้งที่หลุดมาข้างๆก็คือแป้งส่วนเกินการลวกบะหมี่เนี่ยถ้ามีแป้งส่วนเกินอยู่มากๆเนี่ยบะหมี่จะดูเหนียวเป็นยางค่ะเราจะลวกบะหมี่ในน้ำเดือดเท่านั้นนะคะเซตแรก5วินาที1 2 3 4 5แล้วเอาลงมาล้างน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องเพื่อล้างแป้งส่วนหนึ่งออกก่อนแล้วเอาลงมาอีก3วินาทีค่ะ1 2 3แค่นี้เป็นอันใช้ได้ถ้ามากกว่านี้เส้นจะเละและเส้นจะบวมเห็นไหมคะจะค่อนข้างใสแบบนี้แล้วป้อมก็จะเอาใส่ชามก่อนที่จะรับประทานเราจะคลุกน้ำมันไว้ค่ะน้ำมันพืชธรรมดานี่แหละเส้นก็จะไม่ติดกันเราเคี่ยวมานานพอควรเตรียมทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะคะมาชิมกันดูว่าน้ำซุปเราจะเป็นยังไงน้ำซุปเนี่ยนะคะมันมีความหอมในตัวมันแล้วอย่างเดียวที่ป้อมจะเติมก็คือเกลือถ้าใครอยากจะเติมซีอิ๊วขาวหรืออยากจะเติมเครื่องปรุงรสอื่นใดเพิ่มก็ตามใจนะคะแต่ป้อมว่าความหอมของน้ำซุปตอนนี้ถูกใจป้อมที่สุดแล้วเติมแค่เกลือก็พอค่ะส่วนความเปื่อยของไก่นะคะเราก็ดูเอาเห็นไหมคะถ้าชอบเคี้ยวหน่อยก็ไม่ต้องเปื่อยมากแต่ตัวที่ฉันสังเกตได้ชัดก็คือน่องค่ะน่องเนี่ยเราจะเห็นชัดเมื่อเขาหลุดออกจากกระดูกแบบนี้ค่ะเมื่อมีการร่นออกจากกระดูกเล็กน้อยแสดงว่าเนื้อของเขานิ่มแล้วหนังก็เริ่มร่นออกจากกระดูกแล้วถ้าใครจะพอแค่นี้ก็ได้หรือจะเคี่ยวต่อไปก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะคะชิมรสให้ถูกใจถูกใจป้อมแล้วค่ะเรามาจัดจานพร้อมรับประทานเลยจะได้รู้ว่ามันง่ายขนาดไหนกับการเตรียมเพื่อเลี้ยงคนเยอะๆมาดูกันเลยค่ะเราเตรียมไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อที่เวลาทุกคนมากินพร้อมกันจะได้ไม่เสียเวลารอลวกเส้นค่ะป้อมก็จะเอาถั่วงอกใส่ลงไปก่อนแล้วก็เส้นบะหมี่ค่ะถ้าใครชอบความร้อนของพริกไทยจะโรยเพิ่มก็ได้ค่ะแค่นี้เองบะหมี่ไก่ตุ๋นของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะเราพร้อมที่จะชิมกันหรือยังคะสำหรับบะหมี่ไก่ตุ๋นนะคะถ้าอร่อยอยู่แล้วก็รับประทานได้เลยใครอยากได้เผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปอยากได้หวานก็เติมน้ำตาลและที่ขาดไม่ได้นี่เลยค่ะพริกน้ำส้มของเราแค่นี้น่ากินไหมคะถ้าน่ากินป้อมขอลงมือก่อนละค่ะป้อมได้ยินเสียงทีมงานของป้อมท้องร้องกันหมดแล้วจริงๆวันนี้ป้อมก็ตั้งใจทำเลี้ยงทีมงานนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะได้ไปกินอาหารกลางวันร่วมกันแต่จำได้ไหมว่าป้อมแอบใส่ตีนไก่ลงไปในน้ำซุปด้วยป้อมจะเอาไปทำอะไรรอติดตามคลิปสั้นๆของป้อมนะคะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ